มารับของนะครับฝนตกโคตรจะแรงครับนี่ครับได้น้ำเรื่อยๆครับออเดอร์เป็นออเดอร์น้ำครับจะไปกันยังไงล่ะทีนี้นานไม่นานไม่รู้นะครับก็ต้องตัดสินใจลุยกันแล้วครับเผื่อน้ำนะครับแต่น้ำละลายก่อนนะครับอย่าไปหย่องนะครับผมฝนแค่นี้นะครับตกลงมาแบบมืดฟ้ามัวดินครับไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยครับหนักขึ้นครับพอหลุดโค้งเข้ามาได้แค่นั้นแหละครับโอ้โหแห้งสนิทไม่มีฝนสักเม็ดสุดยอดจริงๆนี่แหละครับเขาเรียกฝนตกไม่ทั่วฟ้าแม่เล่นก็เปียกเลยเปียกแล้วจะเปียกมาจากข้างใต้พอเข้ามาบางบทไม่ตก